เป็นหมดเลยต้องไปเปิดใหม่ถ่ายแค่ตอนห่างเสิร์ฟก็ได้เลย
หุ้นส่วนกันทำไส้กรอกกันอยู่ครับ มีไว้กินเที่ยวได้หมดมีทั้งสเต็กมีทั้งจะให้ถือว่าต้องมาล็อกออกด้วยแล้วเสร็จแล้วเราก็แต่งตัดเศษให้มันสวยประมาณนี้ครับส่วนน้อยเลยนะที่แบบจะทำให้แบบว่ามันมีรสชาติข้างในอ่ะ ใช่ครับ บางเจ้าเขาก็ทำแบบเป็นใส่สมุนไพรไปเลย มันจะมีเตาตัวหนึ่งแต่ยังอยู่ตรงด้านนู้นตัวนั้นเป็นตัวแรกตัวเริ่มเลยตั้งแต่ไปออกงานเล็กๆแบบ5 คน10 คนอะไรเงี้ยก็เอาไปอะไรเงี้ยครับก็คือทำกันเองโดยใช้เตาตัวนั้นครับทำกันเล่นๆทำกันอะไรเงี้ยไปถ่าย
ตัวซอสเครื่องจะได้สีสวยๆครับแล้ววันหนึ่งมันดี เราก็เลยลองส่งเป็นพวก Delivery ให้แบบทำกันเสร็จแล้วเขาก็จะซีลสุญญากาศแล้วก็ Delivery ให้ทางหัวหน้าเขาให้เพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จมันก็เลยลองทำเป็นแบบเฟซดูไหมแล้วก็แบบขายหั่นแล้วขายเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ยังไม่มีลูกค้าเลยครับก็คือยังแบบเป็นโต๊ะเหมือนโรงอาหารโต๊ะตัวเดียวครับนั่งเป็นตัวมันจะเป็นครอบครัวนั่งกินข้าวกันอะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นมันมีลูกค้าไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้มาออกมาแล้วเขาก็เฮ้ยพี่อยากลองอันเนี้ยเขาก็เลยหั่นให้ตรงนั้นเลยพอหั่นปุ๊บก็กินกันตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับเขาก็กินกันเพราะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยพี่เอาหมดเลยแล้วเขาก็โทรเรียกเพื่อนเรียกอะไรกันมามันก็นั่งกันตรงนั้นมันเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มเล็กๆเนาะแบบเราก็แบบรู้สึกมีกำลังใจในการเฮ้ยมันเริ่มมีกำลังใจในการทำแล้วเฮ้ยเราจะทำร้านทำอะไรดีไหมจากที่เราทาซอสไปแล้วก็ก่อนจะห่อสวัสดีครับ
สว่างขึ้นเยอะเลยใหญ่เลยเป็นหมดเลยต้องไปเปิดใหม่ มีคาวบอยเซตแล้วก็ของรู้สึกเกรงใจเลยใช่ครับความจริงผมเคยใช้แล้วมันไม่เวิร์กเลยเป็นงานเงียวอะไรนะครับ ไม่ครับลิ้นเลยรับของไม่พูดเจ้าเดียวเลยเจ้าอื่นมันไม่ได้รับเลยครับบอกคือว่าโอเคจำเป็นแล้วก็ต้องเอามาก็คือจะได้ อย่างนั้นใช่ถ้ามันฉุกเฉินเพราะว่าไม่ใช่ที่หลายเยอะด้วยพอพอมันลงไป ขอบแดงๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสโมกลิงที่ผมได้อธิบายไปตอนต้นนี่นะ โอเคแต่แบบว่าบางทีอะเรื่องขายของเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยได้ครับก็คือถ้ามีที่ผมจะได้มาบอกว่าจริงๆอะมันมีตัวเป็นพวกสเต็กอะครับ